ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดโรจนารามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 ค่ะวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวค่ะไปกันเลย